سبحانك حسبي ربي جل الله ما في قلبي ช่วงครูฮาลาล สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองและซอสปรุงรสตราฉลากทองน้ำมันพืชมรกตไลท์น้ำพริกอาริยาท่านผู้ชมคะวันนี้ช่วงครัวฮาลาลขอนำสูตรขนมปังที่ไม่ต้องใส่ยีสต์แล้วก็ไม่ต้องเข้าเตาอบมีน้ำกับกระทะใบเดียวก็สามารถทำขนมปังอร่อยทานได้ค่ะที่สำคัญคือจะทอดกินเมื่อไหร่ก็ได้เพราะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานๆอยากทานเมื่อไหร่ก็ออกมาทำได้เลยค่ะตอนนี้เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะส่วนผสมของขนมปังนะคะก็จะมีแป้งขนมปัง3ถ้วยครึ่งน้ำ1ถ้วยตวงเกลือ1ช้อนชาเนยจืด100 ถึง 125 กรัมต่อมาเป็นส่วนผสมของไส้ก็จะมีมันฝรั่ง5หัวเกลือ 1-2 ช้อนชาพริกป่น1ช้อนโต๊ะน้ำมันพืช Emerald Nutriblend 3-4 ช้อนโต๊ะวิธีทำนะคะเริ่มจากทำไส้มันฝรั่งก่อนนะคะนำมันฝรั่งไปต้มใส่เกลือประมาณสัก1ช้อนชาค่ะพอมันฝรั่งสุกได้ที่แล้วก็ให้ยกลงเทน้ำทิ้งปอกมันฝรั่งเสร็จแล้วล้างน้ำผ่านให้สะอาดนะคะแล้วจึงนำมันฝรั่งที่สุกแล้วบี้ให้ละเอียดนะคะจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช Emerald Nutriblend ลงไปจึงใส่พริกป่นแล้วก็ตามด้วยเกลือจะใส่หอมใหญ่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันผัดไปมาจนส่วนผสมรวมเป็นเนื้อเดียวกันจึงตักใส่ภาชนะพักไว้ก่อนตอนนี้มาดูวิธีการนวดแป้งนะคะเริ่มจากเตรียมแป้งขนมปังเกลือ1ช้อนชาน้ำ1ถ้วยตวงคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วค่อยๆนวดพอให้แป้งไม่ติดกันจึงพักแป้งไว้ประมาณสัก20นาทีแป้งได้ที่แล้วนะคะก็มาแบ่งแป้งเป็นก้อนๆแล้วก็ชุบกับเนยที่เราละลายอุ่นไว้แล้วนะคะได้ที่แล้วนะคะแผ่ให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้ค่ะแล้วจึงเอาไส้มันฝรั่งที่เราทำไว้แล้วมาห่อแบบนี้เลยนะคะและจึงกดเป็นแผ่นแบนๆจากนั้นตั้งกระทะแล้วก็เอาเนยใส่ลงไปในกระทะนะคะแล้วก็แป้งที่เราแผ่ลงไปทอดให้เหลืองสวยแบบนี้เลยนะคะและจึงกลับด้านให้เหลืองสวยทั้ง2ด้านเลยเมื่อสุกแล้วนะคะข้างในก็จะกรอบข้างนอกก็จะนุ่มอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะท่านผู้ชมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมรับประทานแบบร้อนๆได้เลยนะคะ